ากท่านเป็นผู้ดูแลสารกำจัดศัตรูพืชและเป็นส่วนหนึ่งของเวียกท่านยังมีอีกหลายอย่างที่ท่านต้องรู้นอกจากสิ่งที่พวกเราหาก็ได้เว้าไปหัวหน้าของท่านบ่สามารถสร้างหรืออนุญาตให้คนงานผสมบรรจุหรือฉีดสารกำจัดศัตรูพืชหรือมีส่วนในการฉีดเว้นแต่ว่าคนงานได้รับการฝึกอบรมให้เป็นผู้ดูแลแล้วจงจื้อไว้ว่าภายใต้กฎระเบียบของ WPS ท่านถือว่าเป็นผู้ดูแลหากท่านผสมบรรจุใช้งานหรือมีส่วนในการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชหากท่านทำความสะอาดจัดการหรือปัดสิ้นส่วนของอุปกรณ์ฉีดยาก็ถือว่าท่านเป็นผู้ดูแลเช่นกันผู้ดูแลต้องมีอายุอย่างน้อย18ปีท่านอาจจะได้เบิ่งวิดีโอทำอิฐของการฝึกอบรมนี้แล้วสำหรับคนงานและผู้ดูแลความปลอดภัยในฮาวายหากท่านยังบ่ได้เบิ่งกรุณากลับไปเบิ่งวิดีโอนั้นก่อนจะมาเบิ่งวิดีโอนี้ในฐานะเป็นผู้ดูแลท่านจะเฮ็ดเวียกกับผลิตภัณฑ์ยากำจัดศัตรูพืชที่เข้มข้นนี่คือเหตุผลว่ามันสำคัญที่จะต้องอ่านและเข้าใจชัดเจนคำแนะนำในสลากเพื่อการจัดการที่เหมาะสมและการนำใช้ผลิตภัณฑ์นั้นสลากของสารกำจัดศัตรูพืชเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดเกี่ยวกับขั้นตอนการใช้งานที่ถูกต้องเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดการฉีดผลิตภัณฑ์สารกำจัดศัตรูพืชให้กับพืชน้อยเกินไปหรือหลายเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตภัณฑ์ของพืชผลหรือแม้กระทั่งเฮ็ดให้เกิดความเสียหายถาวรต่อพืชผลสิ่งแวดล้อมหรือคนงานเองในจ้างต้องจัดหาข้อมูลให้ท่านเพื่อให้รู้ผลิตภัณฑ์สารกำจัดศัตรูพืชที่ท่านกำลังใช้อยู่ว่าเป็นอย่างต้องใช้และใช้แนวใดและการเข้าถึงข้อมูลในสลากที่ท่านต้องการเพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการฉีดสลากยังเต็มไปด้วยข้อมูลที่สำคัญสำหรับผู้ดูแลนอกเหนือจากรายละเอียดเช่นชื่อผลิตภัณฑ์หมายเลขลงทะเบียน EPA ผู้ผลิตและส่วนประกอบสำคัญท่านจะเห็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องและผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมการเก็บรักษาการกำจัดและอันตรายต่อสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นไปจนถึงคำแนะนำการปฐมพยาบาลในกรณีสัมผัสโดยบ่ได้ตั้งใจผู้ดูแลยังได้รับการป้องกันโดยชุด PPE หรือชุดอุปกรณ์การป้องกันส่วนบุคคลสลากจะระบุว่าต้องใช้ชุด PPE ในการผสมการบรรจุและการใช้งานในการฉีดผลิตภัณฑ์ข้อกำหนดเหล่านี้อาจจะแตกต่างขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์และกิจกรรมที่จะได้ดำเนินการดังนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับชุด PPE ที่จำเป็นเพื่อได้รับการป้องกันอย่างถูกต้องดังที่ได้กล่าวไว้ในการอบรมพันมาในจ้างของท่านต้องรับผิดชอบในการกักเก็บจัดเก็บและรักษาสลากของชุด PPE ไว้อย่างดีตลอดจนถึงการฝึกอบรมและการประเมินผลในการใช้ชุด PPE อย่างถูกต้องจงจื้อไว้ว่าคำเตือนในสลากสารกำจัดศัตรูพืชเป็นวิธีที่ไวและง่ายหลายเพื่อทำความเข้าใจถึงอันตรายของผลิตภัณฑ์นั้นๆเขาควรระวังบ่งชี้ถึงความเป็นพิษน้อยที่สุดหากสูดดมหรือดูดซึมผ่านผิวหนังยังอาจจะเฮ็ดให้ดวงตาระคายเคืองคำเตือนบ่งบอกถึงปฏิกิริยาเป็นพิษปานกลางเนื่องจากการสัมผัสซึ่งอาจจะรวมถึงการระคายเคืองตาหรือความเสียหายต่อดวงตาที่รุนแรงเช่นเดียวกันกับผลกระทบทางร่างกายที่รุนแรงอันตรายชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของความเสียหายต่อดวงตาและการเจ็บป่วยทางร่างกายให้แรงที่เกิดขึ้นสารพิษอันตรายเป็นอันตรายถึงชีวิตดังที่บ่งชี้โดยภาพหัวกระดูกและกระดูกไขว้กันที่อยู่ติดกับคำเตือนการสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่สุดจำเป็นต้องมีการดูแลด้านการแพทย์ฉุกเฉินทันทีเมื่อกำลังฉีดสารกำจัดศัตรูพืชผู้ฉีดและผู้ดูแลยังต้องคอยสังเกตเขตฉีดสารเคมีหรือ AEG ผู้ฉีดต้องคำนึงถึงวงกลมหรือเขตฟองอ้อมรอบอุปกรณ์การฉีดขณะที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่ปฏิบัติการเลยต้องให้แน่ใจว่าผู้คนเช่นคนงานอื่นๆคนงานในพื้นที่ใกล้เคียงหรือคนสัญจรไปมาต้องยิงดับฟองนั้นเสมอเพื่อบ่ให้พวกเขาได้รับผลกระทบหรือสัมผัสกับสารกำจัดศัตรูพืชมันแม่นความรับผิดชอบของผู้ฉีดเพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่บ่ได้รับการฝึกหรือป้องกันที่เหมาะสมจะบ่เข้ามาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ที่กำลังฉีดผู้ฉีดต้องระงับการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชหากคนงานหรือบุคคลอื่นอยู่ในเขตฉีดยาบ่ว่าจะเป็นข้างในหรือนอกขอบเขตของพื้นที่การเกษตรและบ่ต้องฉีดต่อตราบใดที่คนงานหรือบุคคลอื่นๆยังอยู่ในเขตฉีดสารเคมีเขต AEC สามารถมีระยะตั้งแต่25ฟีตไปหา100ฟีตซึ่งขึ้นกับประเภทของอุปกรณ์การใช้งานในการฉีดและผลิตภัณฑ์ที่กำลังฉีดอยู่นี่แม่นเพื่อลดการลอยไปสัมผัสกับคนอื่นและบ่แม่นเฉพาะผู้ดูแลเท่านั้นข้อแนะนำอื่นๆสำหรับผู้ดูแลคือการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์การฉีดเช่นขนาดหัวฉีดหรือความสูงเครื่องพ่นบางเทื่อก็ควรแจ้งบอกคนงานหรือบุคคลในพื้นที่และขอให้พวกเขาย้ายตำแหน่งหรือผู้ดำเนินการก็อาจจะต้องฉีดในพื้นที่อื่นจนกว่าพื้นที่ที่ตั้งใจไว้แต่ต้นบ่มีคนอยู่แล้ว หากพื้นที่ฉีดสารกำจัดศัตรูพืชนั้นจำเป็นต้องติดป้ายตามในพื้นที่มันเป็นหน้าที่รับผิดชอบของนายจ้างเป็นคนติดป้ายนั้นที่พื้นที่ทางเข้าส่วนกลางไปสู่สวน
วิธีอื่นที่ท่านสามารถหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารคือการเบิ่งตำแหน่งแผนที่ของตัวเองและสถานการณ์เฮ็ดเวียกที่กำลังเฮ็ดอยู่ในบริเวณใกล้เคียงบางเทื่อสภาพอากาศหรือสภาวะที่บ่ปกติเฮ็ดให้สารกำจัดศัตรูพืชตกลงในพื้นที่ที่บ่ควรตกใส่ลมสามารถเฮ็ดให้สารกำจัดศัตรูพืชลอยและน้ำฝนสามารถเฮ็ดให้น้ำไหลซึ่งอาจให้ท่านสัมผัสกับสารกำจัดศัตรูพืชได้ต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ฉีดยาเสมอรวมถึงละอองน้ำหรือฝุ่นที่อาจเกิดมาจากการฉีดยาผูกฉีดยาและผู้ดูแลควรสังเกตลมและสภาพอากาศอื่นเพื่อลดการลอยและการไหลของน้ำสลักของสารกำจัดศัตรูพืชหลายชนิดมีข้อห้ามเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความไวลมและฝนอีกเทื่อนึงอ่านและปฏิบัติตามคำแนะนำในสลักถือว่าเป็นกฎหมายให้รู้ว่าการไหลล้นของสารกำจัดศัตรูพืชสามารถปนเปื้อนแหล่งน้ำหรือพื้นที่ที่บ่ได้กำหนดเป้าหมายโดยการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชผู้ดูแลยังควรระมัดระวังเกี่ยวกับการฉีดสารกำจัดศัตรูพืชใกล้กับแหล่งน้ำใกล้กับระบบนิเวศที่มีความอ่อนไหวหรือในพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าส่วนเกี่ยวกับอันตรายต่อสภาพแวดล้อมในสลักจะมีข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับอันตรายผลิตภัณฑ์ต่อกับสภาพแวดล้อมในฐานะเป็นผู้ดูแลแม้กระทั่งเมื่อท่านบริสิทธิ์ยาก็ตามมันเป็นสิ่งสำคัญที่ท่านต้องจัดการเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุหรือความเสี่ยงจากการสัมผัสอีกเทื่อนึงในจ้างของท่านต้องจัดหาอุปกรณ์กำจัดสิ่งปนเปื้อนเช่นน้ำสะอาดสบู่ผ้าไซเลทิมหรือเจียเกาะรายการเหล่านี้ต้องมีพร้อมใช้ในกรณีมีการสัมผัสเกิดขึ้นและสำหรับการล้างสิ่งปนเปื้อนเป็นประจำในส่วนอย่างน้อยต้องมีน้ำ1ภายในภาชนะที่พกพาต้องมีพร้อมใช้สำหรับผู้ดูแลแต่ละคนการเปลี่ยนเครื่องนุ่งที่สะอาดเช่นจะมีการจัดหาเสื้อคลุมให้ตามที่จำเป็นเพราะความเครียดจากความร้อนเป็นอีกข้อควรระวังในการเฮ็ดเวียกในสภาพอากาศที่ร้อนหรือการใส่ชุด PPE เพิ่มเติมการรับรู้ถึงอาการและการแก้ไขที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญอีกด้วยหากท่านมีอาการต่างๆเช่นเจ็บหัวปวดหากวินหัวอ่อนเพลียหงุดหงิดหิวน้ำออกเหงื่อหลายหรืออุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้นอาจเกิดจากความร้อนจื้อไว้ว่าแก้ความเครียดจากความร้อนซ่องหาสถานที่เย็นๆเพื่อพักผ่อนนอกพื้นที่ฉีดยาถ้าสุ PPE และเครื่องนุ่งที่บ่จำเป็นออกหาเครื่องดื่มเย็นๆให้กับตัวเองและให้คนใดคนหนึ่งอยู่กับท่านจนกว่าท่านจะรู้สึกดีขึ้นบางเทื่อท่านอาจต้องขนส่งสารกำจัดศัตรูพืชจากบ่อนจะเก็บไปหาสถานที่ผสมบรรจุหรือไปยังพื้นที่การเกษตรอื่นๆตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ยึดภาชนะบรรจุสารอย่างถูกต้องในตำแหน่งตั้งขึ้นเพื่อบ่ให้พลิกคว่ำหรือถูกกระแทกโดยอุปกรณ์อื่นหรืออาจจะวางซ่อนในภาชนะอีกชั้นหนึ่งเพื่อการขนส่งที่ปลอดภัยและห้ามพกพาสารกำจัดศัตรูพืชในห้องโดยสารของรถหรือในที่บรรทุกอาหารหรืออาหารสัตว์เลี้ยงและยังควรเก็บสำเนาของสลากและคู่มือความปลอดภัย STS ของผลิตภัณฑ์ที่กำลังขนส่งอยู่เพื่อในกรณีเกิดเหตุโหดร้ายโดยบ่ตั้งใจเมื่อฉีดสารกำจัดศัตรูพืชแล้วต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ทั้งหมดและจะเก็บอย่างถูกต้องสารกำจัดศัตรูพืชต้องเก็บรักษาไว้ในภาชนะบรรจุเดิมและวางไว้ในพื้นที่จัดเก็บที่ล็อกไว้บนที่มีเพียงผู้ดูแลและผู้ใช้งานที่ได้รับการรับรองและฝึกมาจึงสามารถเข้าถึงได้สารกำจัดศัตรูพืชห้ามจัดเก็บไว้ในที่เดียวกันกับอาหารกินอาหารสัตว์เลี้ยงหรือชุด PPE การสัมผัสกับยากำจัดศัตรูพืชส่งผลกระทบได้หลายวิธีบางเทื่อท่านจะรู้สึกถึงผลกระทบทันทีสิ่งเหล่านี้เอิ้นว่าผลกระทบกระทันหันผลกระทบล่าช้าคือเมื่อท่านได้สัมผัสกับสารเคมีแล้วแต่บ่รู้สึกถึงผลกระทบจนถึงเวลาต่อมาสามารถเป็นหลายชั่วโมงหรือหลายมื้อผลกระทบจากการแพ้คือเมื่อยากำจัดศัตรูพืชสะสมในร่างกายระดับหนึ่งก่อนท่านจึงรู้สึกถึงผลกระทบของมันและบางเทื่อท่านจะรู้สึกถึงผลกระทบหลังจากที่ได้รับการสัมผัสแล้วในช่วงหลายเดือนหรือหลายปีสิ่งเหล่านี้เป็นผลกระทบซ้ำเฮือและสามารถส่งผลกระทบในระยะยาวท่านควรเฮ็ดแนวใดหากมีสารกำจัดศัตรูพืชรั่วไหลซึ่งมันอาจเกิดขึ้นได้บางเทื่อภาชนะบรรจุถูกตามความหรือ 2-3 ออน 6ระวังขั้นตอนการผสมบ่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามมันอาจเกิดขึ้นได้การตอบสนองที่ดีที่สุดคือจื้อ3สีควบคุมจำกัดพื้นที่และทำความสะอาดก่อนที่ท่านจะสัมผัสกับสิ่งใดหนึ่งหากท่านยังบ่ได้สวมใส่ชุด PPE ให้แน่ใจว่าท่านมีการป้องกันอย่างถูกต้องถุงมือแว่นป้องกันตาหน้ากากกันสารพิษหากจำเป็นต้องใช้กับผลิตภัณฑ์นั้นก่อนอื่นหมดควบคุมการรั่วไหลเก็บเอาภาชนะที่ล่มกลับมาตั้งซื่อเอาภาชนะที่แตกใส่ในภาชนะอีกอันหนึ่งใช้วิธีจัดการที่เหมาะสมเพื่อป้องกันสภาพแวดล้อมและตัวท่านเองและคนอื่นๆในขบวนการในการควบคุมบ่ให้รั่วไหลในวงกว้างขั้นตอนถัดไปกำจัดพื้นที่รั่วไหลใช้สุดเครื่องมือกันซึมผลิตภัณฑ์ดินเหนียวดูดซับหรือแม้แต่ขี้ดินเพื่อสร้างแนวกั้นการรั่วไหลเพื่อป้องกันการกระจายหรือไหลเป็นวงกว้าง
ให้ใส่ใจเป็นพิเศษกับพื้นที่ระบายน้ำหรือน้ำธรรมชาติและเป็นสิ่งที่ท่านสามารถเฮ็ดได้เพื่อป้องกันอันตรายต่อสภาพแวดล้อมขั้นตอนสุดท้ายทำความสะอาดบ่อนหัวไหลให้สะอาดให้ตามคำแนะนำในสลักเพื่อการกำจัดที่ถูกต้องตามกฎหมายของรัฐและท้องถิ่นเกี่ยวกับการกำจัดสารอันตรายเฮ็ดทุกสิ่งที่เฮ็ดได้เพื่อนำตำแหน่งของการหัวไหลกลับคืนไปสู่สภาพเดิมข้อควรระวังเพื่อความปลอดภัยทั้งหมดเหล่านี้อาเบิ่งว่าเป็นเวียกหลายแต่ว่าหากท่านเรียนรู้เกี่ยวกับสารกำจัดศัตรูพืชที่ท่านใช้ให้รู้บอนที่ท่านสามารถสอบหาข้อมูลจำเป็นใช้ในงานกำจัดศัตรูพืชอย่างปลอดภัยและใช้เหตุและผลของท่านแล้วมันจะง่ายในการปกป้องตัวท่านเองเพื่อนร่วมงานและครอบครัวของท่านการที่พวกเราจะจบกรมการเกษตรในฮาวายหรือ HDOA มีข้อมูลอีกหลายอย่างให้ท่านในฐานะเป็นผู้ดูแลและสารกำจัดศัตรูพืชจีไว้ว่าผลิตภัณฑ์สารกำจัดศัตรูพืชที่ท่านกำลังใช้อยู่และใช้ในสวนมีความเข้มข้นยิ่งขึ้นและอาจเป็นอันตรายยิ่งขึ้นกว่าผลิตภัณฑ์ที่ท่านเห็นตามร้านขายอุปกรณ์ในท้องถิ่นหรือร้านเฮ็ดสวนผลิตภัณฑ์เหล่านี้บ่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานอยู่บ้านมันบ่ปลอดภัยและผิดกฎหมายถ้าเฮ็ดเช่นนั้นสิ่งสำคัญคือต้องอ่านสลักของผลิตภัณฑ์ก่อนเสมอเพื่อเข้าใจวิธีใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัยถุงมือเฮ็ดเวียกมีหลายรูปแบบทั้งขนาดและความหนาเพื่อสวมใส่ได้พอดีและเพื่อการป้องกันที่จำเป็นให้ไปอ่านในสลักผลิตภัณฑ์ยากำจัดศัตรูพืชเพื่อให้รู้ว่าถุงมือแบบใดเหมาะสมสำหรับผลิตภัณฑ์ที่กำลังใช้อยู่และหน้าที่เวียกที่กำลังเฮ็ดอยู่อย่าลืมเมื่อถอดชุด PPE ออกท่านจำเป็นต้องล้างถุงมือให้ดีก่อนและใส่ถุงมือในขณะถอดชุด PPE และส่วนอื่นๆออกจากนั้นให้ล้างถุงมืออีกเทื่อนึงก่อนถอดออกสุดท้ายจะเก็บชุด PPE ในสถานที่แห้งและสะอาดให้ห่างจากอุณหภูมิที่สูงเกินไปหรือห่างจากสารเคมีถึงว่าจะสัมผัสกับสารเคมีเพียงเล็กน้อยก็สามารถเป็นอันตรายและเฮ็ดให้เจ็บป่วยได้ดังที่ได้กล่าวมาในตอนทำอิฐของการฝึกอบรมสำหรับคนงานสนามบรรจุสารกำจัดศัตรูพืชห้ามใช้สำหรับจุดประสงค์อื่นนอกจากผลิตภัณฑ์ที่บรรจุในนั้นบ่ว่าจะล้างหลายเทื่อก็บ่สามารถกำจัดสารเคมีได้ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์จากภาชนะบรรจุเว้นแต่ว่าสลักจะระบุว่านำกลับมาใช้ขึ้นใหม่ภาชนะบรรจุสารกำจัดศัตรูพืชต้องได้รับการกำจัดทิ่มเสมอตามคำแนะนำในสลักการเลือกสารกำจัดศัตรูพืชที่เหมาะสมต้องอ่านและทำความเข้าใจสลักของผลิตภัณฑ์ได้อย่างทั่วถึงเพื่อมั่นใจว่าเฮ็ดถูกต้องทุกขั้นตอนซึ่งรวมถึงเฮ็ดให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้เฉพาะพืชผลและศัตรูพืชที่เป็นเป้าหมายสารกำจัดศัตรูพืชที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ฆ่าศัตรูพืชและพืชผลเฉพาะการละเลยหรือละเมิดข้อกำหนดนี้ถือว่าผิดกฎหมายและสามารถเป็นอันตรายต่อพืชผลมนุษย์และสภาพแวดล้อมผู้สี่ต้องรู้ปริมาณอัตราการใช้งานสูงสุดในการใช้งานผลิตภัณฑ์สารกำจัดศัตรูพืชและข้อนี้มีอยู่ในสลักมีอัตราสูงที่สุดที่ได้รับอนุญาตในการใช้งานในการฉีด1เทื่อเช่นเดียวกับอัตราสูงสุดที่สามารถฉีดต่อ1ฤดูปลูกฝังหรือ1ปียกตัวอย่างทงโกโก้สามารถพ่นพละขวดได้ที่อัตรา 2.7 ไผ่ต่อเอเกอร์แต่บ่สามารถฉีดไหลกว่า5เทื่อต่อปีอาจจะมีข้อจำกัดอีกน้ำสำหรับปริมาณของสารออกฤทธิ์ที่ได้รับอนุญาตจากผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่มีในสารออกฤทธิ์นั้นทั่วทั้งปีหรือฤดูปลูกฝังเพื่อให้แน่ใจว่าสารตกค้างของสารกำจัดศัตรูพืชในพืชผลอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดโดย EPA หมายความว่าพืชผลสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยเมื่อถึงมือผู้บริโภคให้ติดต่อ HDOA สำหรับข้อมูลเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับอัตราสูงสุดที่ได้รับอนุญาตหากท่านบ่แน่ใจและสุดท้ายตอนใส่สารในเครื่องพ่นหรืออุปกรณ์พ่นอื่นๆต้องแน่ใจว่ามีช่องว่างอากาศที่ติดไว้อย่างเหมาะสมขณะที่บรรจุอุปกรณ์10พ่นเพื่อรักษาแหล่งน้ำปลอดภัยในฐานะเป็นผู้ดูแลการสื่อสารท่านต้องมีความรับผิดชอบต่อนายจ้างในเพื่อนร่วมงานของท่านที่จะสื่อสารและกิจกรรมอื่นๆในลักษณะที่ถูกต้องและระมัดระวังนายจ้างจะจัดหาเครื่องมือและข้อมูลที่ท่านต้องการใช้เพื่อให้หน้าที่เวียกนี้และเพื่อให้สำเร็จผลขอบใจสำหรับความเต็มใจของท่านที่จะเฮ็ดในสิ่งที่จำเป็นเพื่อเป็นผู้ดูแลที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในส่วนของพวกเขา